เพราะว่าถืออะไรมาเลยเข้มกับพวกกลางเพราะการคั่วเข้มคั่วกลางรสชาติกาแฟหมอนี่ขนาดมันเล่นเดียวกันนะตัวนี้